สวัสดีครับครับผมตอนนี้สวัสดีครับว่าบ่าวเมืองยศอีกนะครับผมบ่าวเมืองยศสมตินะครับมณีภาพพี่น้องผ่านเปิดผ่านเราไปก็เลยมาเห็นปั๊มน้ำมันครับผมก็เลยขอรีวิวให้พี่น้องเบิ้งนะครับท่วมครับผมนี่ครับบรรยากาศน้ำท่วมครับการที่วิกฤตเป็นโอกาสครับผมพี่น้องเข้ากับใจมองนะครับผมโอ้พันหยาบมองครับผมน้ำสิท่วมเต็มทั้งสองฝั่งเลยครับนี่ครับข้างหนึ่งครับผมข้างหนึ่งครับน้ำหลายพี่น้องเอ้ยเลยตัวภูประเทศเขาดีนี่เป็นเสียผ้าเด็กคือการได้ซื้อเขากินน้ำมันครับละลายก็ยังมาโอ้ยมีตัวท่านดีท่านรองนี่เห็นไหมกระทั่งต้นเขาครับเป็นทะเลหน่อยไปเลยครับตอนนี้เปรียบเหมือนทะเลเลยพี่น้องเบื้องขางซ้ายครับผมห่างแม่ไม่ได้ใส่ขึ้นไหลหากไม่ก็จะรับซื้อนี่ครับจบไปแล้วสายถึงรถครับผมบริษัทรับซื้อต่อไม้ป่าเกินบ่อยกินน้ำเขาปีนี้นะครับผมยังดีปั๊มปตทเบิ้ลเราปถ่วมครับฟังข้างนี้นี่ครับปั๊มปตทปถ่วมน้ำครับน้ำปถ่วมอาจจะถ่วมมีทางเขาครับพี่น้องหาป่าหน้าน้ำ
ผมตอนนี้กำลังเข้าเขตยโสครับผมเข้ายโสครับเพื่อเดินทางไปที่อำเภอกุมจังหวัดยโสธรอำเภอกุมครับตอนนี้ผ่านเทคโนครับผมโรงเรียนอาชิมะ ตอนนี้มาสี่แยกยโสครับผมสี่แยกยโสพนมไพร เดี๋ยวไปอยู่ ครับผมขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวไปพอกันไหมครับผมมาต่อยผ้าไปเลาะใส่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดซับสไครต์ให้เบาตอนน้ำเนยเด้อให้เบาเมืองหยดน้ำเนยครับผมขอบคุณครับ